พี่ชายพี่รับราชการนี่มะพร้าวอ่ะตังเก็บตังเกินไม่ได้ไม่รู้อ่ะไม่ได้ไม่รู้เองเอาไปเที่ยวตังก็เปิดโต๊ะเป็ดได้เป็ดแห้งเลยขอน้ำซุปด้วยน่าจะได้ก็น่าจะเอา100นี่ประมาณ100ไม่เอาอันนี้ต้องไปเบอร์ป่ะเนี่ยยี่ห้ออย่างพี่ทำได้เพราะพี่ก็เห็นตั้งแต่เกิดทำตั้งแต่เกิดแล้วอยู่กับมันตั้งแต่เกิดเนี่ยตั้งแต่รุ่นกงรุ่นเตี๋ยอยู่กับบะหมี่ตั้งแต่เด็กๆแล้วอะพอตอนเด็กๆก็นั่งดูเตี๋ยทำดูกงทำอยู่เหลือก็หัดผสมเองเนี่ยพอเด็กๆความโซนเครื่องมันหนีบ ใบขับขี่ของด้านนี้ก็จะใช้พวกโซดาต่างๆมันจะเป็นใหม่สดทุกวันกระทรวงวัฒนธรรมเขาให้ไป100 ปีขึ้นไปในกำแพงเพชรก็ได้อยู่ร้านพี่ร้านเดียวทีแรกพี่ก็ไม่กล้าไปแล้วโอ้โหมันเคยเข้ากรุงเทพอะเนาะมันขาย7 วันมั้งพี่ไปขายได้2 วันหมดเลยเส้นหมดเป็ดหมดเขาเป็นห่อหนึ่งนะเห็นส่วนเห็นอยู่ตรงนี้มันจะเหลืองไม่เหลืองนี่ขึ้นอยู่กับสีของไข่แดงนุ่มกว่านวดมั้งเลยนวดนานมั้งไม่รู้พี่ก็ทำอย่างเงี้ยเลย ก็ทำตามแบบกงมาเตี่ยทำยังไงกงทำยังไงก็ทำแบบนั้นมาตลอดไม่ได้พลิกแพงสูตรมีแต่พลิกแพงว่าผสมไข่เพิ่มขึ้นมันจะยังไงแต่ผลสุดท้ายมันก็ไม่ดีมันต้องไปอัตราส่วนของมันถ้าไข่เวอร์จัดก็ร่วนกำแพงเรามีกล้วยไข่เนาะพี่เอากล้วยไข่มาผสมก็โอเคให้ได้อยู่แต่ว่าพอมันนานทำปุ๊บค้างคืนปุ๊บมันจะค้ำเหมือนกล้วยกวนเห็นป่ะกล้วยกวนมันก็จะดำนะก็เลยลูกค้าไม่ค่อยตอบรับแต่หอมไม่หอมกล้วยไข่แต่สีไม่สวยเข้ามาจากเมืองจีนเลยก็คือว่าต้นตระกูลเขาทำมาอยู่แล้วไงทำบะหมี่ทำเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่แล้วก็ทำเต้าหู้แต่พอมารุ่นพี่แล้วก็เหลือแค่ทำบะหมี่อย่างเดียวเพราะว่าถ้าทำเส้นก๋วยเตี๋ยวปุ๊บมันเยอะขั้นตอนมันเยอะมากต้องมีซึ้งนึ่งซึ้งอะไรวันนั้นมีทุกคนมายืนดูโอ้โหใครจะไปโม่ไหวได้เนี่ยสมัยก่อนเขาใช้ไม้เนาะไม้ยูอะไรเงี้ยอันนี้จะมีลูกน้อง3 คนชอบใช้งาน
นี้กลัวมันจะแตกกลัวมันจะหักเพราะมันกลัวมันจะเสียเลยเก็บตักไว้แต่ก็คงตรงนี้ด้วยแหละที่มันทำให้มันเหนียวนะมันนวดเข้าไปในไร่มันเป็นสุญญากาศสมัยก่อนที่เกิดมามันมีอย่างนี้แล้วก็ตอนเด็กที่โดนนี่ไงโดนหนีบไงแต่ถามเตี่ยเมื่อก่อนเขาใช้มือนวดอย่างนั้นน่ะนวดจนบางแล้วก็ใช้มีดอันซอยเส้นมันจะไม่ได้กลมอย่างเงี้ยมันจะเป็นเส้นแบนๆเริ่มจะติดกันแล้วเดี๋ยวพี่จะใช้เป้งมันช่วยเขาทำได้บางทีพี่ป่วยไม่สบายเขาก็ทำแทนแต่ก็มีปัญหาอย่างถ้าทำเยอะๆปุ๊บมันจะกองอย่างนี้เต็มไงเดี๋ยวอีกรอบเดี๋ยวก็ตัดเส้นเลยเนี่ยมันสูงเกินเดี๋ยวเส้นมันไม่สวย
งั้นพอเวลาดึงปุ๊บมันก็เป็นต่อนไม่สวยอะไรเงี้ยแต่มันมีเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่มันก็จับเป็นก้อนเป็นก้อนเนาะของพี่อย่างนี้เลยแล้วก็ไปจับตรงนู้นเลยจับแล้วก็ลวกเลยเอาให้พี่เขาลวกแห้งแค่คลุกน้ำมันอะไรเงี้ยให้พี่เขาปรุงให้แบบบะหมี่เราก็ได้เนื้อสัมผัสของเส้นเลย ของเฮียเป็นบะหมี่ต้มยำเนาะใส่ไปเลยโอเคแป๊บเดียวก็โรยแล้วโรยขึ้นเลย เผ็ดนี่น้อง ให้พ่อร้านนึง กดด้วย เออคลองบาทนึงยายบอกคลองบาทนึงเฮีย ถามไว้นะถ้าผมปลูกผมไปเลยบาทเดียว ยังที่สามตาเป็น10 ปีเนี่ยจะ เดินครับจะได้ไหนครับ จะซื้อยังอ่ะซื้อหน้าตูด 150 บาทครับ อยู่ในคันก็ตัวมึงเองอยู่ปลูกนี้ก็ปลูกอย่างฝันไม่เป็นจริงแม่ยังไม่ฝันไม่ผลเลยยัง เลยนะว่าจะเอาหรือเปล่าเพราะว่าไม่ครับหมอเต้หนึ่งนะ ได้ใหญ่ก็รู้ หมอชุดใหญ่ชุด หายแมวแมวหมอนี่คือเอาแมวไปรักษาพวกหมาเอ๊ะหมอนี่ คนดีกลับบ้าน4 ถ้วยเป็น350 บาทความสุขอ่ะได้เจอลูกค้าคุยกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเป็นเพื่อนมากันนะ ร้านน้อยที่พูดเลย ได้ไหมน้อยคู่เป็นเชฟตุ๋ยของสารยาเป็นพวกเป็ด เป็ดนะ ร้านที่ดังเป็น นี่บะหมี่แห้งจ้าโอเคตามนั้นเลยเจ๊ลูกผัดได้ได้ เอา2 อันเกียร์ให้ผมกันนะ หมอฝากกดติดตามช่องด้วยนะ ใช่จ้า100ข้าวน้ำ1 จาน นั่งก่อนนะจ๊ะ อ๋อตอนนี้มีแล้วลูกชาย อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ 4 รุ่นที่ 4อะเขาสามารถทำได้ทุกอย่างแหละแต่ตอนเนี้ยพ่อยังไหวพ่อทำไปก่อนนะ บอกเอาเดี๋ยวทำไว้ก่อน ถ่ายได้ทุกภาพเลย เกมนี้แหละ นายกสวัสดีครับ เกมนี้แหละยาก เ
เดินเช้าจะได้ก่อนนะ เฮียนั่งก่อนจ้า ว่าตรงไหนแล้วไปในครัวไปตรงโต๊ะวางมาโต๊ะที่นี่เลย เขาเคยมาแล้ว ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอยู่ใน ไอ้คนขับเทศเลย เดินโต๊ะไหนโต๊ะ ยังไงพ้นยังไงยังไง สารามาถึง เท่าไหร่ล่ะ ยอดอ่ะ อยู่ในนี้อยู่ในนี้ ลูกขับได้หน่อยนะ หนูเอาหมี่ในซื้อถังมา เอากี่กล่องนะกล่องเดียวกล่องเดียวยาย คอยยืนดูมารอให้บอกไม่ได้หรอก ในมือใครเลยวะจ้าเราไม่บอกเข้ามันนะแล้วก็โต๊ะหกด้วย ที่นกคอยดูคอย เอาขึ้นเต็มแผงป่ะ ใส่